ลองจินตนาการว่าคุณกำลังดำน้ำอยู่กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วใต้พื้นทรายตรงหน้ากลับมีใบหน้าของรูปปั้นยักษ์กำลังจ้องกลับมาหาคุณไม่ใช่ซากเรือไม่ใช่หินธรรมชาติแต่มันคือชิ้นส่วนของเมืองโบราณที่เคยเป็นหนึ่งในประตูการค้าสำคัญที่สุดของอียิปต์เมืองแห่งนี้มีชื่อว่าโทนิสเฮราคลีออนและมันหายไปจากโลกนานกว่า1,000 ปีจนกระทั่งนักโบราณคดีเริ่มดำลงไปใต้ทะเลยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่ารอบโลกคลังประวัติศาสตร์ฟรีที่ดีที่สุดวันนี้ถ้าเราพูดถึงอียิปต์โบราณคนส่วนใหญ่มักนึกถึงพีระมิดฟาโรห์และสุสานในทะเลทรายแต่ทางตอนเหนือของอียิปต์มีประวัติศาสตร์อีกด้านหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้อยู่บนผืนทรายแต่อยู่ใต้ทะเลโทนิสเฮราคลีออนเคยตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำไนล์เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกของอียิปต์กับโลกกรีกเรือสินค้าที่เดินทางมาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนต้องผ่านบริเวณนี้เพื่อเข้าสู่อียิปต์หลักฐานจากการขุดค้นพบทั้งท่าเรือคลองสมอเรือและซากเรือจำนวนมากนี่ไม่ใช่หมู่บ้านเล็กๆแต่มันคือเมืองท่าที่มีระบบการค้าและการควบคุมทางน้ำที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับโลกโบราณลองย้อนเวลากลับไปหลายพันปีก่อนที่อเล็กซานเดรียจะกลายเป็นเมืองสำคัญของอียิปต์โทนิสเฮราคลีออนกำลังคึกคักเรือสินค้าจากต่างแดนเข้ามาเทียบท่าพ่อค้าเดินทางพร้อมสินค้าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการนำเข้านักบวชประกอบพิธีกรรมในวิหารและผู้คนใช้ชีวิตอยู่รอบเครือข่ายคลองที่เชื่อมส่วนต่างๆของเมืองเข้าด้วยกันเอกสารโบราณยังกล่าวถึงเมืองแห่งนี้ด้วยเฮโรโดทัสนักประวัติศาสตร์กรีกโบราณบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับบริเวณปากแม่น้ำไนล์และเมืองโทนิสขณะที่หลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่าเมืองแห่งนี้มีความสัมพันธ์ทางการค้าอย่างใกล้ชิดกับโลกกรีกแต่แล้วเมืองที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนเขาค่อยหายไปนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดโทนิสเฮราคลีออนไม่ได้ถูกค้นพบในรูปแบบของเมืองร้างกลางทะเลทรายแต่นักโบราณคดีกลับต้องดำลงไปหาเมืองนี้ใต้ทะเลบริเวณที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผืนดินกลายเป็นพื้นทะเลและเป็นเวลานานกว่า1,000 ปีเมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมด้วยตะกอนชื่อของมันค่อยๆเลือนหายจากความทรงจำจนกระทั่งในช่วงปลายศตวรรษที่ 20นักโบราณคดีทางทะเลเริ่มสำรวจบริเวณอ่าวอาบูเกียจากนั้นในปี 2000 ทีมของแฟรงก์ ก็อดดิโอและ European Institute for Underwater Archaeology ได้ระบุตำแหน่งเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเลได้สำเร็จและสิ่งที่พวกเขาพบเปลี่ยนภาพของเมืองนี้ไปตลอดกาลใต้พื้นทะเลนักโบราณคดีพบหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าเมืองนี้เคยมีขนาดและความซับซ้อนมากกว่าที่คิดมีทั้งรูปปั้นเทพเจ้าศิลาจารึกเครื่องประดับเหรียญภาชนะสมอเรือซากเรือและโครงสร้างของท่าเรือหนึ่งในสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือรูปปั้นขนาดมหึมาของเทพแฮปปี้ซึ่งมีความสูงประมาณ 5.4 เมตรและนั่นทำให้เกิดภาพที่น่าคิดขึ้นมาเมื่อหลายพันปีก่อนรูปปั้นยักษ์เหล่านี้เคยตั้งอยู่ท่ามกลางเมืองที่มีผู้คนเดินผ่านไปมาแต่วันนี้มันกลับอยู่ใต้ทะเลและนี่คือคำถามสำคัญอะไรทำให้เมืองทั้งเมืองหายลงไปใต้ทะเลคำตอบไม่ได้ง่ายเหมือนเรื่องเล่าของเมืองที่ถูกกลืนหายในคืนเดียวหลักฐานทางธรณีวิทยาและโบราณคดีชี้ให้เห็นถึงกระบวนการหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ชายฝั่งทั้งแผ่นดินสุดตัวระดับน้ำทะเลที่เปลี่ยนแปลงและเหตุการณ์แผ่นดินไหวนักวิจัยจึงมองว่าการจมของพื้นที่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมากกว่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นทันทีนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจเพราะเมืองไม่ได้เพียงหายไปแต่ภูมิประเทศที่มนุษย์เคยสร้างชีวิตขึ้นมากำลังเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเมืองและเมื่อเมืองถูกปกคลุมด้วยน้ำและตะกอนสิ่งที่ดูเหมือนภัยพิบัติกลับกลายเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งต่อโบราณคดี
ทะเลช่วยปกป้องโบราณวัตถุบางส่วนจากการถูกทำลายบนพื้นดินรูปปั้นและศิลาจารึกจำนวนมากยังคงอยู่นักโบราณคดีจึงสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ประกอบภาพชีวิตของเมืองได้แม้แต่ระบบท่าเรือก็ช่วยให้นักวิจัยเข้าใจว่าเมืองแห่งนี้ทำหน้าที่อย่างไรในระบบการค้าโบราณและที่น่าทึ่งคือสิ่งที่เราพบในวันนี้อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นมีรายงานว่าการสำรวจเมืองยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดหมายความว่าใต้ทะเลแห่งนี้อาจยังมีเรื่องราวที่เรายังไม่ได้อ่านอีกมากโทนิสเฮราคลีออนไม่ได้สำคัญเพียงเพราะมันเป็นเมืองที่หายไปมันสำคัญเพราะมันทำให้เราเห็นว่าอารยธรรมไม่ได้หายไปเพราะมนุษย์หยุดสร้างบางครั้งโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นต่างหากที่เปลี่ยนแปลงเร็วกว่าความทรงจำของเราเมืองที่เคยเป็นประตูสู่โลกของอียิปต์วันนี้กลายเป็นหลักฐานใต้ทะเลว่าภูมิประเทศเศรษฐกิจการค้าและอำนาจทางการเมืองของมนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรและสิ่งที่เราเรียกว่าเมืองที่สูญหายบางครั้งไม่ได้หายไปไหนเลยมันเพียงรอให้มนุษย์เรียนรู้วิธีค้นหามันอีกครั้งวันนี้เรามองเห็นเพียงส่วนหนึ่งของโทนิสเฮราคลีออนแต่ลองคิดดูว่าถ้าเมืองโบราณที่เคยมีผู้คนหลายพันชีวิตยังสามารถถูกกลืนหายจากแผนที่ได้แล้วในโลกโบราณยังมีเมืองอีกกี่แห่งที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคยมีอยู่บางทีประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่เราพบแล้วแต่อาจจะเป็นสิ่งที่ยังคงนอนหลับอยู่ใต้ผืนดินและผืนน้ำรอวันที่ใครสักคนค้นพบมันและนั่นคือเหตุผลที่เรื่องเล่ารอบโลกจะพาคุณกลับไปเปิดหน้าประวัติศาสตร์ที่โลกเคยปิดเอาไว้กดติดตามเรื่องเล่ารอบโลกไว้แล้วไปเปิดหน้าประวัติศาสตร์ด้วยกัน